เคยได้ยินไหมว่าเรามีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องมีเหตุผลความสุขที่แท้จริงมันไม่ได้ต้องการสาเหตุหรือเงื่อนไขอะไรเพราะว่ามันมาจากการเลือกที่จะรู้สึกในทุกๆวันต่างหาก